มนุษย์มักหลงลืมและยกย่องตนเองว่าเป็นจุดสูงสุดของวิวัฒนาการเป็นสิ่งมีชีวิตที่ครอบครองและกุมชะตาโลกใบนี้ด้วยสติปัญญาและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าแต่หากเราพิจารณาความจริงทางวิทยาศาสตร์เราจะพบว่าภายใต้พื้นดินที่เราเหยียบย่ำในมหาสมุทรที่มืดมิดที่สุดหรือแม้แต่ในร่างกายของเราเองก็ล้วนถูกขับเคลื่อนด้วยสิ่งมีชีวิตที่ปกครองโลกใบนี้มาตั้งแต่จุดเริ่มต้นนั่นคือจุลินทรีย์เซลล์เดียวที่มอบลมหายใจแรกให้กับสรรพสัตว์เป็นสุดยอดผู้รอดชีวิตที่สามารถซ่อมแซม DNA ของตนเองจากมหันตภัยกัมมันตภาพรังสีและในยุคปัจจุบันที่มนุษยชาติต้องเผชิญกับวิกฤตพลังงานและมลพิษจากขยะอิเล็กทรอนิกส์สิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดเหล่านี้กำลังก้าวเข้ามาเป็นวิศวกรคนสำคัญที่จะกอบกู้อนาคตของพวกเราเตรียมพบกับการเปิดโปงข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ที่จะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อโลกใบนี้ไปตลอดกาลว่าแท้จริงแล้วใครกันแน่คือผู้ครอบครองโลกที่แท้จริงกันครับดร.ปีเตอร์ คร็อกฟอร์ด นักธรณีวิทยาจากมหาวิทยาลัยคาร์ลตันจากประเทศแคนาดาและคณะวิจัยตีพิมพ์ในวารสาร Current Biology โดยระบุว่าปัจจุบันมีจำนวนเซลล์ของสิ่งมีชีวิตบนโลกมากถึง 10 ยกกำลัง 30 เซลล์ซึ่งมากกว่าดวงดาวทั้งหมดในจักรวาลที่มนุษย์รู้จักถึง 1 ล้านเท่าและมากกว่าเม็ดทรายทุกเม็ดบนโลกรวมกัน 1 ล้านล้านเท่าตลอดประวัติศาสตร์ของโลกมีเซลล์สิ่งมีชีวิตอุบัติขึ้นมาแล้วประมาณ 10 ยกกำลัง 39ถึง 10 ยกกำลัง 40 เซลล์จุลินทรีย์เหล่านี้หมุนเวียนคาร์บอนไปแล้ว 1 ล้านล้านกิกะตันสูงกว่าปริมาณคาร์บอนทั้งหมดบนโลกปัจจุบันถึง 100 เท่าเมื่อเทียบกับร่างกายมนุษย์ที่ประกอบไปด้วยเซลล์ประมาณ 30 ล้านล้านเซลล์ปริมาณนี้ถือเป็นเพียงเศษเสี้ยวโลกใบนี้จึงเป็นอาณาจักรของจุลินทรีย์ที่ควบคุมสมดุลระบบนิเวศอย่างแท้จริงย้อนกลับไปในยุคดึกดำบรรพ์โลกไม่ใช่ดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่เต็มไปด้วยอากาศบริสุทธิ์อย่างที่เรารู้จักบรรยากาศของโลกยุคแรกเริ่มนั้นปราศจากออกซิเจนและเต็มไปด้วยก๊าซที่สิ่งมีชีวิตปัจจุบันไม่สามารถหายใจได้จนกระทั่งกว่า 3,000 ล้านปีก่อนสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวกลุ่มแรกอย่างไซยาโนแบคทีเรียได้ถือกำเนิดขึ้นพวกมันวิวัฒนาการกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงดักจับพลังงานจากแสงอาทิตย์แล้วเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นพลังงานเคมีโดยปลดปล่อยของเสียออกมาก็คือก๊าซออกซิเจนกระบวนการนี้ดำเนินไปจนปริมาณออกซิเจนสะสมตัวและพลิกโฉมองค์ประกอบทางเคมีของบรรยากาศและมหาสมุทรโลกอย่างถาวรในเหตุการณ์ The Great Oxidation Event แม้ออกซิเจนในยุคแรกจะเป็นพิษและทำให้จุลินทรีย์โบราณสูญพันธุ์ครั้งใหญ่แต่ว่ามันได้สร้างชั้นโอโซนปกป้องโลกจากรังสีอันตรายและปูทางสู่วิวัฒนาการของเซลล์ที่ซับซ้อนจนกระทั่งพืชบกถือกำเนิดขึ้นและสานต่อการสร้างมวลชีวภาพเมื่อประมาณ 450 ล้านปีก่อนหากไม่มีนวัตกรรมทางชีวเคมีของไซยาโนแบคทีเรียมนุษยชาติและสัตว์โลกก็คงไม่มีวันเกิดขึ้นมาได้เมื่อพูดถึงการสืบทอดลักษณะทางพันธุกรรมมนุษย์มักนึกถึงการถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูกแบบรุ่นสู่รุ่นซึ่งใช้เวลายาวนานแต่จุลินทรีย์นั้นมีกลไกสืบทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่ก้าวล้ำกว่าเรียกว่าการถ่ายทอดยีนในแนวราบกระบวนการนี้ช่วยให้แบคทีเรียสามารถส่งผ่านหรือแลกเปลี่ยนชิ้นส่วน DNA เช่นพลาสมิดให้กับเพื่อนบ้านในสภาพแวดล้อมเดียวกันได้โดยตรงแม้จะอยู่คนละสายพันธุ์กลไกการโอนถ่ายพันธุกรรมนี้เปรียบเสมือนอินเทอร์เน็ตที่ทำให้พวกมันดาวน์โหลดความสามารถใหม่เพื่อเอาชีวิตรอดได้อย่างรวดเร็วความซับซ้อนที่น่าสนใจนี้ทำให้จุลินทรีย์สามารถปรับตัวต่อสารประกอบใหม่ๆหรือแม้แต่สารเคมีที่มนุษย์สร้างขึ้นได้อย่างรวดเร็วแต่ในขณะเดียวกันพลังวิเศษนี้ก็กำลังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อมนุษยชาติเมื่อการใช้ยาปฏิชีวนะเกินความจำเป็นบีบบังคับให้แบคทีเรียส่งต่อยีนดื้อยาก่อให้เกิดภาวะเชื้อดื้อยาขั้นรุนแรงอย่างไรก็ตามความสามารถในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข้ามสายพันธุ์นี้เองที่ทำให้จุลินทรีย์ก้าวนำหน้าเทคโนโลยีทางการแพทย์ของมนุษย์อยู่เสมอนอกจากความสามารถในการปรับตัวแล้วมนุษย์และสัตว์ส่วนใหญ่ยังคงเปราะบางอย่างยิ่งต่อกัมมันตภาพรังสีระดับสูงเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำลายโครงสร้าง DNA ในเซลล์ของเราจนแตกสลายและนำไปสู่การเสียชีวิตแต่จุลินทรีย์มีขีดจำกัดความอดทนต่อกัมมันตภาพรังสีสูงมาก
การค้นพบที่น่าทึ่งนี้เกิดขึ้นในปี 1956 เมื่ออาร์เธอร์ แอนเดอร์สันนักวิทยาศาสตร์จากสถานีทดลองการเกษตรโอเรกอนในสหรัฐอเมริกาได้ค้นพบแบคทีเรียสายพันธุ์หนึ่งที่มีชื่อว่า Deinococcus radiodurans เป็นครั้งแรกในกระป๋องบรรจุเนื้อสัตว์ที่เน่าเสียทั้งที่กระป๋องเหล่านั้นผ่านการฉายรังสีแกมมาในระดับที่เชื่อว่าจะฆ่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดได้แล้วก็ตามความทรหดระดับสุดยอดนี้ทำให้มันได้รับการบันทึกลงในกินเนสบุ๊กเมื่อปี 1998 ว่าเป็นแบคทีเรียและสิ่งมีชีวิตที่ทนทานต่อกัมมันตภาพรังสีได้มากที่สุดในโลกโดยมันสามารถทนทานต่อปริมาณรังสีที่รุนแรงกว่าระดับที่สามารถฆ่ามนุษย์ได้ถึงหลายพันเท่าโดยมันสามารถเอาชีวิตรอดจากรังสีแกมมาได้สูงถึง 15,000 เกรย์ในขณะที่รังสีเพียง 5 เกรย์ก็เพียงพอที่จะฆ่ามนุษย์ได้แล้วความลับอยู่ที่โครงสร้างจีโนมซึ่งประกอบไปด้วยโครโมโซม 2 เส้นเมกะพลาสมิด 1 วงและพลาสมิดปกติ 1 วงขณะแบ่งตัวเซลล์จะกักเก็บสำเนาจีโนมไว้ 8-10 ชุดเมื่อรังสีทำลาย DNA มันจะใช้สำเนาเหล่านี้ประกอบโครโมโซมกลับคืนมาได้อย่างแม่นยำในเวลาไม่กี่ชั่วโมงความมหัศจรรย์นี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ในสหรัฐอเมริกาได้เกิดไอเดียในการใช้มันเป็นสื่อบันทึกข้อมูลที่อาจทนทานต่อภัยพิบัตินิวเคลียร์ได้โดยในปี 2003 ตามรายงานที่ถูกเผยแพร่ในนิตยสาร New Scientist ระบุว่าทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการแปลงเนื้อเพลง It's a Small World ให้กลายเป็นรหัสพันธุกรรมความยาว 150 คู่เบสแล้วสอดแทรกเข้าไปใน DNA ของแบคทีเรียชนิดนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าทึ่งมากเพราะพวกเขาสามารถดึงข้อมูลเนื้อเพลงกลับมาได้โดยไม่มีข้อผิดพลาดเลยแม้แต่น้อยแม้ว่าแบคทีเรียจะผ่านการขยายพันธุ์และแบ่งตัวไปแล้วถึง 100 ชั่วรุ่นก็ตามนอกจากนี้จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมิชิแกนสเตทที่นำโดยศาสตราจารย์เจมมาเรกูเอราและดีน่าโคล็อกจิพบว่าแบคทีเรียกลุ่ม Geobacter sulfurirescens ที่อาศัยอยู่ใต้ดินสามารถทนความเข้มข้นของยูเรเนียมได้สูงถึง 5 มิลลิโมลาร์พวกมันสร้างแผ่นฟิล์มชีวภาพและทำปฏิกิริยา reduction เปลี่ยนยูเรเนียมที่ละลายน้ำได้ให้กลายเป็นของแข็งตกตะกอนช่วยตรึงกากกัมมันตรังสีไม่ให้แพร่กระจายลงสู่แหล่งน้ำบาดาลท่ามกลางวิกฤตพลังงานและปัญหาน้ำเสียที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกธรรมชาติได้มอบกุญแจสำคัญผ่านเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงจุลินทรีย์ผ่านนวัตกรรมที่เรียกว่า Microbial Fuel Cell หลักการทำงานนั้นมาจากแบคทีเรียกลุ่มพิเศษที่มีความสามารถในการหายใจออกเป็นอิเล็กตรอนในสภาพแวดล้อมไร้ออกซิเจนแบคทีเรียเหล่านี้จะย่อยสลายสารอินทรีย์หรือมลพิษในน้ำเสียและปลดปล่อยอิเล็กตรอนมายังขั้วแอนโนดจากนั้นอิเล็กตรอนจะวิ่งผ่านวงจรไฟฟ้าไปยังขั้วแคโทดพร้อมกับรวมกับออกซิเจนและโปรตอนจนกลายสภาพให้คุณภาพน้ำดีขึ้นและทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าให้เรานำไปใช้งานได้เทคโนโลยีนี้ช่วยบำบัดน้ำเสียโดยลดค่าความสกปรกของน้ำลงได้อย่างมหาศาลพร้อมกับผลิตพลังงานไฟฟ้าที่สะอาดและยั่งยืนกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นยังสัมพันธ์โดยตรงกับปริมาณสารอินทรีย์ในน้ำนักวิทยาศาสตร์จึงนำมาประยุกต์ใช้เป็นไบโอเซนเซอร์เพื่อวัดค่าความต้องการออกซิเจนทางชีวเคมีสำหรับตรวจสอบคุณภาพน้ำแบบเรียลไทม์เซ็นเซอร์ชนิดนี้มีความแม่นยำทนทานและทำงานใต้ตะกอนก้นแม่น้ำลึกได้โดยไม่ต้องพึ่งพาแบตเตอรี่ภายนอกหนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของสังคมมนุษย์ยุคดิจิทัลคือ e-waste หรือขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มีปริมาณมหาศาลและทวีคูณขึ้นทุกปีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่หมดอายุการใช้งานโดยเฉพาะปริ้นเซอร์กิตบอร์ดอุดมไปด้วยโลหะพื้นฐานและโลหะมีค่าการรีไซเคิลแบบดั้งเดิมมักใช้ความร้อนสูงหรือสารเคมีที่เป็นพิษอย่างไซยาไนด์ซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมปัจจุบันจุลินทรีย์ได้ก้าวเข้ามามีบทบาทผ่านกระบวนการสกัดโลหะด้วยวิธีทางชีวภาพจากการศึกษาของชาตินัทรากุมารประธานและสุธีกุมารพบว่าการใช้แบคทีเรียโครโมแบคทีเรียมไวโอลาเซียมร่วมกับซูโดโมนาสแอโรจิโนซาสามารถสกัดทองแดงได้มากกว่า83%และสกัดทองคำได้ถึง73%จากขยะอิเล็กทรอนิกส์ขณะที่งานวิจัยจากวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ SSN ประเทศอินเดียนำโดยสันโตษ กิษณมุรติและบาลาจีทันดาปานีระบุว่าเชื้อรา Aspergillus niveus สามารถสังเคราะห์กรดอินทรีย์เพื่อละลายและดึงโลหะมีค่าออกจากแผงวงจรได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่เพียงเท่านั้นจุลินทรีย์ยังถูกนำมาใช้สกัดแร่ธาตุหายากเฉพาะทาง
เช่นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ใช้แบคทีเรียกลุ่มซูโดอันเทอร์โรโมเนสดึงแร่เทลลูเรียมออกจากน้ำเสียให้ตกตะกอนกลายเป็นธาตุเทลลูเรียมบริสุทธิ์หรือการศึกษาของไอลีน นูเอิร์กเมนจากมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ FH มุนสเตอร์ประเทศเยอรมนีที่ใช้เชื้อรา Aspergillus niger ในกระบวนการทำเหมืองชีวภาพเพื่อสกัดแร่หายากอย่างแกลเลียมออกจากขยะหลอดไฟ LED การทำเหมืองชีวภาพนี้จึงเป็นกระบวนการทำงานที่ใช้พลังงานต่ำเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเป็นฟันเฟืองสำคัญที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนให้เกิดขึ้นจริงตลอดประวัติศาสตร์จุลินทรีย์ได้พิสูจน์แล้วว่าพวกมันเป็นทั้งผู้สร้างชีวิตและมีกลไกทางพันธุกรรมที่ล้ำหน้าสามารถปรับตัวและทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดอีกทั้งความสามารถอันซับซ้อนของจุลินทรีย์กลุ่มความลับในการแก้ปัญหาวิกฤตพลังงานและจัดการขยะพิษมนุษย์นั้นเป็นเพียงผู้มาเยือนที่เพิ่งเรียนรู้วิธีพึ่งพากลไกทางชีวภาพอันแยบยลของผู้ครองโลกอย่างจุลินทรีย์ที่แท้จริงปัจจุบันนักวิจัยทั่วโลกยังคงเดินหน้าถอดรหัสจีโนมของจุลินทรีย์สายพันธุ์ใหม่ๆที่ซ่อนตัวอยู่ในสภาพแวดล้อมสุดขั้วซึ่งอาจเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมแห่งอนาคตซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อนำพาเผ่าพันธุ์ของเราให้ก้าวข้ามวิกฤตการณ์และดำรงอยู่ต่อไปส่วนผสม CBD ใน Immunity Gummies มีกลไกช่วยลดการอักเสบและไม่ถูกจัดเป็นยาเสพติดครับทำให้ผู้บริโภคนั้นไร้ความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงโดยผลิตภัณฑ์นี้ช่วยเสริมการฟื้นตัวของร่างกายหลังจากทำงานหนักออกกำลังกายหรือในช่วงที่พักผ่อนน้อยได้เป็นอย่างดีโดยผู้ใช้ที่ไปคอนเสิร์ตหรือว่าออกกำลังกายหนักกลับมาแล้วรับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายไม่อ่อนเพลียและไม่เจ็บป่วยง่ายเหมือนเคยครับแล้วทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ